ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ทำไมไม่วิ่งพาไปดูคันนี้ครับเป็นไรทำไมไม่วิ่งเป็นไรฮะว้าวไอ้ที่ได้ยินเสียงใช่ไหมดูเรียบร้อยบดมาเลยบ่อ๋อเรียบร้อยเลยครับระเบิดดังปกดังอย่างแรงเลยครับแต่ไม่หมดเลยนะวิ่งได้เที่ยวหนึ่งครับถึงหมดเรียบร้อยครับพี่น้องช่างมาแล้วบอกพี่เที่ยงอ๋อครับครับสวยเลยนะสวยแต่เช้าเลยอย่างระเบิดไปคันหนึ่งครับโอ้ต้นไม้นี่มีแต่อะไรนี่สระลูกนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับระเบิดเฮ้ยระเบิดเรื่องอะไรมันก็มีอะไรนะแน่นอนเลยไม่ดินแน่นอนเลยเฮ้ยต้อมไม่มีด้วยไม่มีแต่ว่ามันเหยียบมันอยู่ในดินนี่เดี๋ยวไม่ใช่นี่ดังนี่เดี๋ยวไปกลับมาอย่ารั่วก็ดูนะนี่จะไม่กระเทียมเพื่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวป๊อบเช็คยาเข้าไปแล้วก็นอนเจเย็นครับยางรั่วไม่รั่วหรอกครับเมื่อเช้าระเบิดเลยวัวหากันทั้งทีมงานนะครับหาไม่เจอพอวิ่งงานไปปุ๊บกลับมาเจอครับเรียบร้อยหมดลมพอดีครับมาระเบิดไอ้ช่วงดินจะหมดด้วยนะ เดี๋ยวก็ได้ย้ายบอกเลยครับประมาณสายๆนะครับเสียดายนะบ่อลูกนี้ถ้าเจาะได้ลึกนี่โอ้โหดินมหาศาลเลยครับลงชั้น2เลยแหละแปดแต่อันนี้ลงไม่ได้ครับลงแล้วเจ็บช้ำเจ็บจี๊ด
ดำมาพร้อมกันเลยเมื่อเช้าพากันหาวุ่นเลยนะครับไม่มีใครหาเจอครับไม่รู้เสียงอะไรดังตบเลยนะครับพอสักพักกลับมาเรียบร้อยอย่างแตก โอ้ ถือว่าเราดำวิ่งเร็วกันมากเลยครับวันนี้จวดครับเร็วกว่าเมื่อวานครับเมื่อวานรถ3 คันเองดูครับดูมันมีที่อ่อนอยู่นะครับถ้ารถใหญ่นี่เจาะระเบิดเลยแหละผมนี่แต่ไม่คุ้มหรอกครับเจาะดินแบบนี้ใส่ก็ใส่ประมาณ6 ตักนะครับ6 ตักออกครับ104ตักโอ้น้องนนท์ตูดระเบิด
ต้องใส่ไปข้างหน้า จะใส่ได้เยอะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ